เคล็ดลับการทำข้าวผัดปูที่แสนอร่อยสำหรับ2ที่ใช้วัตถุดิบไข่ไก่2ฟองข้าว2ถ้วยน้ำมัน2ช้อนเนื้อปูก้อนแล้วก็ต้นหอมเครื่องปรุงซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไป2ช้อนใส่ไข่ไก่ลงไปผัดละเลงไข่ให้ทั่วกระทะใส่ข้าวเทลงไปในกระทะคลุกเคล้าให้เข้ากับไข่ใส่ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำมันหอยอีก2ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันโรยด้วยต้นหอมตามด้วยเนื้อปูก้อนนำข้าวผัดใส่ถ้วยแล้วก็คว่ำลงบนจานเพื่อความสวยงามตกแต่งด้วยผักชีเพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ข้าวผัดปูที่แสนอร่อย